รั่งอันนั้นเก็บได้แล้วนะมีปลานะทุกคนในร่องเป็นพวกปลาช่อนปลาหมอปลาสลิดเยอะสองฝั่งป่วมเลยดูโคนต้นมะพร้าวดูต้นฝรั่งแถวนี้จะรอดไหมเนี่ยคือจมเนี่ยต้นโน้นเหมือนใบแห้งแล้วเพราะว่าโดนขังเล่นน้ำ